ทำเอาผู้คนบนท้องถนนต้องเหลียวมองกันเป็นแถวเมื่อสาวใจดีคนหนึ่งตัดสินใจลงจากรถส่วนตัวกลางสี่แยกไฟแดงพุ่งตัวข้ามเกาะกลางถนนอย่างรวดเร็วท่าทางรีบร้อนจนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่นานความสงสัยก็คลี่คลายเมื่อรถกระบะคันหนึ่งจอดให้เธอข้ามและเธอก็รีบก้มลงไปหยิบสิ่งหนึ่งขึ้นมาอย่างทนุถนอมนั่นคือลูกแมวน้อยตัวจิ๋วที่กำลังนอนสั่นเทาอยู่กลางถนนเหตุการณ์นี้ทำให้เห็นถึงน้ำใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือชีวิตสัตว์เล็กๆน้อยๆแม้จะต้องเสี่ยงอันตรายจากรถที่สัญจรไปมาเธอได้แสดงให้เห็นถึงความเมตตาและความรักที่มีต่อสัตว์อย่างชัดเจนทำเอาผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ต่างชื่นชมในความกล้าหาญและน้ำใจของเธอเป็นอย่างมาก